สวัสดีครับนะฮะวันนี้เราจะมาลองต่อเจ้า Soundcard V8 ตัวนี้นะครับต่อร่วมกับมิกเซอร์ที่ผมมีอยู่นะครับบางท่านก็อยากจะฟังเสียงมันมิกเซอร์ตัวนี้นะฮะที่ผมเคยรีวิวไปแล้วอันนี้มันก็จะมีเอฟเฟกต์มีอะไรต่างๆแต่ว่าผมจะปิดเอฟเฟกต์ที่ตัวมิกเซอร์เล็กนี้ไว้นะครับจะลองใช้เอฟเฟกต์จากตัวV8 ดูนะครับข้างหลังที่ผมใช้งานต่อก็จะมีจุดเฮดเซตนะครับต่อเฮดเซตแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ไมค์ไดนามิกนะครับลองใช้ไมค์ไดนามิกดูทดสอบดูเสียงนะครับแล้วก็ผมใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ภายในของเจ้าตัว V8 นะครับลองเปิดใช้งานดูเลยนะครับเนี่ยกดเปิดมาก็จะเป็นสีฟ้านะครับเราลองฟังเสียงนะครับจะเป็นยังไงนะครับจะมีฮัมมีจีอยู่นิดหนึ่งนะครับคาดว่าจะมาจากตัวไมค์นะครับจะมีเสียงจีนิดหนึ่งเนี่ยชื่อรุ่นสองเทสรุ่น2 3 4เทสนี่คือเสียงที่ได้จากเจ้าตัว V8 นะครับผ่านเข้ามิกนะฮะมิกตัวนี้นะครับอันนี้ผมเกณฑ์นิดเดียวนะครับมันจะเปิดเยอะเลยครับอยู่ประมาณ9 โมงเช้านะครับอยู่ประมาณนี้ฮะแล้วก็วอลลุ่มนี้ก็อยู่ประมาณเอา0 เดซิเบลนะครับมาเลข0นะครับรุ่น2เทสรุ่น2ครับนี่ผมจะปรับให้อยู่ตรงกลางให้หมดนะครับสำหรับโทนที่ตัวมิกนะฮะเพื่อที่จะลองฟังเสียงสดๆของเจ้าตัว V8 นะครับฮัลโหลเทสฮัลโหลอันนี้คือปรับทุ้มแหลมจากตัว V8 นะครับนะฮะอันนี้คือทุ้มสุดแหลมสุดนะครับนะฮะนี่คือเสียงที่ได้นะครับแล้วก็วอลลุ่มไมค์นี่ผมปรับสุดเลยนะครับมอนิเตอร์นี้ก็สุดนะครับวอลลุ่มไมค์สุดมอนิเตอร์สุดนะครับแหลมสุดเบสสุดนะครับนี่คือเสียงที่ได้นะครับนะครับนี่คือเสียงที่ได้จากตัว V8 นะครับอันนี้มีสัญญาณรบกวนนิดหน่อยนะครับเสียงจีเสียงฮัมนะครับคาดว่าน่าจะเป็นมาจากตัวไมค์นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะลองไมค์ลอยดูนะครับเดี๋ยวลองอันนี้ก่อนนะครับอันนี้ผมเป็น2 ลายนะครับควรจะเป็น2 ลายนะครับเพราะว่าเป็นสเตอร์นะครับนี่ครับจากตัวเจ้า V8 ข้างหลังมันเป็นสเตอร์นะครับควรจะใช้แบบสเตอร์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบช่อง earphone speaker ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับฮัลโหลเทสรุ่น2รุ่น2เสียงที่ได้ก็ไม่แตกต่างนะครับไม่แตกต่างจากจุดที่เสียบเฮดเซตนะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่อย่างใดนะครับรุ่น2 3 4ทีนี้จะลองอีโคที่ตัว V8 ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ค่อยเพิ่มนะครับฮัลโหลเทสรุ่น2 3รุ่น2 3 4ฮัลโหลรุ่น2อันนี้เมื่อกี้เนี่ยอีโคเปิดมาประมาณ9 โมงเช้านะครับเดี๋ยวผมจะปิดไปจนสุดนะฮะรุ่น2รุ่น2 3รุ่น2เทสรุ่น2 3นะครับนี่คือเสียงที่ได้จากรีเวิร์บของตัว V8 นะครับก็สรุปว่านะครับก็เจ้าตัวนี้มันใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเป็นมิกเซอร์เล็กๆนะครับแต่ทีนี้จะลองใช้ปุ่มพวกนี้ดูนะครับต้องลดมอนิเตอร์เพราะเสียงน่าจะดังมากนะครับนี่ครับคือปุ่มใช้งานเป็นเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับในการที่จะนำตัว
V8 นี่ไปใช้งานข้างนอกนะครับเป็นงานอีเวนต์ต่างๆนะครับเปิดงานต่างๆก็ต่อไมค์ของพิธีกรผ่านเจ้าตัวนี้แล้วก็ส่งเสียงต่างๆนี้ออกไปpower ได้นะครับเสียงปรบมือนะครับในการเชิญพิธีกรขึ้นเวทีอะไรประมาณนะครับนี่ฮะนะครับเนี่ยเป็นดีเจได้เลยนะครับถ้ามีเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยเปิดรับมุกต่างๆได้นะครับนะครับเนี่ยฮะนะครับก็สรุปว่านะครับเจ้าตัวนี้ก็อันนี้ Hello Test นี่คือเอฟเฟกต์ที่ Echo เปิดสุดเลยนะครับเสียงที่ได้ก็ผมว่าก็ใช้ได้นะครับเพราะนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยครับไอโคหรือดีเลย์ครับมันดูมันเชยยังไงไม่รู้นะครับทุกวันนี้ก็ส่วนมากก็จะใช้รีเวิร์บกันนะครับอันนี้ก็เป็นปุ่มเล่นเสียงต่างๆนะครับเปลี่ยนเสียงคนให้เป็นเสียงเล็กเสียงใหญ่นะครับผิดบิดตัวนี้Hello 1 2 3 Hello 1 2 3นะครับก็เปิดกันเล่นสนุกสนานได้นะครับอันนี้เปลี่ยนเสียงเหมือนกับรายการThe Masked Singer นะครับที่เขาเปลี่ยนเสียงนักร้องให้คนจำไม่ได้นะครับก็จะใช้พวกอุปกรณ์ตัวนี้นะครับนี่ก็เป็นการทดสอบนะครับทีนี้ผมจะลองดูไมค์ลอยนะครับว่ากำลังมันจะออกมายังไงนะครับจนเยอะกว่าไมค์ไดนามิกแล้วนะครับเพราะว่าเอาพุทของไมค์ลอยมันจะเยอะกว่านะครับลองดูนะครับอันนี้ผมต่อไมค์ลอยเรียบร้อยนะครับนี่จะลองสัญญาณจะไมค์ลอยดูนะครับ Hello Test รุ่น2Hello Test รุ่น2นะครับจะเห็นว่าสัญญาณจากไมค์ลอยนี่จะแรงกว่านะครับโดยเอาพุทของไมค์ลอยมันนี่ผมเปิดวอลลุ่มของเอาพุทที่เที่ยงนะครับเอาพุทวอลลุ่มของไมค์ลอยนะครับ AJ นะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้แล้วก็ตัว V8 เลเวลเท่าเดิมนะครับที่มิกเลเวลเท่าเดิมนะครับสัญญาณที่ได้ออกมาแรงกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดมีไมค์ลอยนะครับยิ่งเหมาะนะครับจะใช้กับตัว V8 เสียงที่ได้จะพุ่งมากนะครับHello 1 2 Hello 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 Test Hello 1 2 3 4นะครับเสียงจะสุดยอดมากนะครับแต่ผมจะใส่เอ็กโคไปหน่อยนะครับใส่รีเวิร์บไปหน่อย Hello Test Hello 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ขอบคุณมากนะครับขอบคุณส่งเสียงปรบมือนะครับขอบคุณมากนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับกับเนี่ยจุดอย่างนี้นะครับมิกเซอร์แล้วก็ไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยเนี่ยเอาพูดที่ผมใช้เป็นแจ็คแคนนอนนะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นแจ็คโมโนธรรมดานะครับเพราะว่าอินพุตของV8 มันจะเป็นแบบแจ็คโมโนนะครับแจ็คโฟนทั่วไปแบบอันใหญ่นะครับใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ภายในของเจ้าตัว V8 นะครับฉะนั้นตัวนี้เหมาะนะครับออกนอกสถานที่นะครับถ้าหากว่าแบตมันหมดก็ใช้ power bank เสียบได้เลยนะครับpower bank ก็ติดตัวกันทุกท่านอยู่แล้วทุกวันนี้นะครับสุดยอดนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ V8 นะครับราคาไม่แพงนะครับซื้อหากันมาใช้ได้นะครับถ้าใครสั่งไม่เป็นมาให้ผมสั่งให้ก็ได้นะครับรุ่นใหม่นี้ก็เป็นบลูทูธแล้วนะครับตัว V8 ตัวใหม่นี่จะเป็นบลูทูธแล้วนะครับส่วน V10 นั่นก็ไม่ใช่ราคานี้นะครับมันก็ยังแพงอยู่นะครับน่าจะประมาณ 1,400-1,500 นะครับV10 นะครับก็จะรูปทรงอะไรต่างๆก็จะใหม่กว่าตัวนี้นะครับรูปทรงจะเป็นอีกแบบนึงนะครับนี่คือคลิปที่ผมทำออกมาให้ดูกันนะในการต่อใช้งานเจ้า V8 กับมิกเซอร์หรือเครื่องเสียงในบ้านที่เรามีอยู่นะครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ